สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนคขมมะการกลับบ้านของใจนะครับจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มาค่ะสวัสดีค่ะชื่อเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับการกลับบ้านของใจมันเป็นในถึงการเดินทางข้างในบางอย่างแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเราจะมาสำรวจเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกแต่ก็ในบรรยากาศสบายๆนะครับให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็เพลินๆไปด้วยกัน ค่ะดีเลยค่ะเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสกัดเอาหัวใจสำคัญของเนคขมมะออกมาให้ได้ ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ อืมแล้วมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราในยุคนี้ยังไงบ้าง แล้วไอเดียเรื่องการกลับบ้านของใจที่ว่าเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ตรงไหน ค่ะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะลองมาดูกันนะครับ เอาล่ะมาแกะเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากคำถามพื้นฐานสุดๆก่อนเลยนะครับคำว่าเนคขมมะเนี่ยฟังดูมีความหมายลึกซึ้งนะแต่ถ้าจะให้เข้าใจแก่นแท้ของมันจริงๆมันคืออะไรครับค่ะถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะคะเนกขัมมะเนี่ยมันคือการก้าวออกค่ะก้าวออกใช่ค่ะการปลีกตัวออกจากสิ่งที่เราคุ้นเคยมากๆโดยเฉพาะพวกความสุขความเพลิดเพลินทางประสาทสัมผัสทั้งหลายหรือที่เรียกว่ากามคุณนะคะ อ๋อครับเข้าใจแล้วครับพวกความสุขที่เราสัมผัสได้ทั่วไปประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเป้าหมายของการก้าวออกมานี่ก็เพื่อแสวงหาสิ่งที่สูงกว่าเดิม นั่นก็คือความสงบทางใจหรือเป็นปัญญาที่ทำให้เราเข้าใจชีวิตได้มากขึ้น อืมถ้าเรามองย้อนไปในประวัติศาสตร์นะคะ ภาพที่ชัดเจนที่สุดเลยก็น่าจะเป็นการออกผนวดของเจ้าชายสิทธัตถะ ครับอันนี้คือตัวอย่างคลาสสิกเลยใช่ค่ะที่ท่านสละความสุขทางโลกทุกอย่างเลยเพื่อไปค้นหาทางพ้นทุกข์อันนั้นคือตัวอย่างเนคขมะในระดับอุดมคติเลยส่วนในสังคมไทยเราแนวคิดนี้ก็มันผสานเข้ามากับวิถีพุทธเรามานานแล้วนะคะครับครับทั้งเรื่องการบวชเรียนหรือแม้แต่การที่คนทั่วไปเนี่ยพยายามฝึกฝนตัวเองลดละความยึดติดบางอย่างในชีวิตประจำวันอันนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งได้ค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการบวชอย่างเดียวแต่คนทั่วไปก็เกี่ยวได้ซึ่งตรงนี้คือแนวคิดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องโบราณนะคะ แต่มันเป็นการตั้งคำถามที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเราเลย คำถามแบบไหนครับก็คำถามที่ว่าเอ่อเรากำลังวิ่งตามอะไรกันอยู่แน่ ความสุขที่เราหาจากข้างนอกเนี่ยมันยั่งยืนจริงๆหรือเปล่า น่าคิดครับ หรือว่าจริงๆแล้วเรากำลังมองข้ามบ้านที่มันสงบสุขที่มันอยู่ข้างในใจเราไปหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ โอ้โห การตั้งคำถามถึงสิ่งที่เราวิ่งตามนี้สำคัญจริงๆครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามต่อไปเลยว่า แล้วทำไมคนในยุคนี้ล่ะครับที่ชีวิตก็ดูเหมือนจะสะดวกสบาย มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดทำไมถึงควรจะหันมาสนใจแนวคิดเรื่องการก้าวออก หรือนิคขมะนี้ด้วย มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะเพราะถ้ามองผิวเผินก็อาจจะดูเหมือนไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะครับ ดูเหมือนเราก็มีความสุขดี ใช่ค่ะแต่ถ้าเรามองลึกลงไปในชีวิตยุคปัจจุบันจริงๆจะเห็นเลยว่าเราถูกท้าโถมด้วยโอ้โหข้อมูลสิ่งเร้าความคาดหวังต่างๆตลอดเวลาเลยนะคะจริงครับเยอะมาก มีการแข่งขันความกดดันทำให้เราต้องวิ่งตามความสำเร็จวิ่งตามสิ่งใหม่ๆกันแบบไม่หยุดหย่อนเลยแล้วความสุขที่ได้มาหลายๆครั้งมันก็ฉาบฉวยนะคะแบบว่ามาแล้วก็ไป เหมือนเติมน้ำลงโอ่งรั่วใช่เลยค่ะ เหมือนเรากำลังพยายามเติมน้ำลงในภาชนะที่มันรั่วอยู่ตลอดเวลาจริงๆเนคขมมะจึงเข้ามามีบทบาทตรงนี้นี่แหละค่ะ มันไม่ใช่การหนีโลกนะ ต้องยอมตรงนี้ ครับ ไม่ใช่การหนีไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการเหมือนพักรบชั่วคราว พักรบค่ะ เพื่อกลับมาตั้งหลัก ให้เราได้เห็นว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นจริงๆ อะไรคือความอยากที่มันเกินพอดีไปแล้ว อะไรคือความสงบที่ใจเราโหยหาอยู่จริงๆ เหมือนแวะพักระหว่างทาง ใช่ค่ะ เหมือนได้แวะพักระหว่างการเดินทางไกลๆ เพื่อถามตัวเองว่า เอ๊ะ เรากำลังจะไปไหนกันแน่ แล้วบ้านที่แท้จริงของใจเรามันอยู่ตรงไหนกันนะ การฝึกเนกขัมมะในชีวิตประจำวันเนี่ยเลยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ แล้วทำยังไงได้บ้างครับถ้าในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นการฝึกรู้ทันความอยากของตัวเอง ลองฝืนใจตัวเองดูบ้างเล็กๆน้อยๆ อ๋อแค่รู้ทันก่อนใช่ค่ะ หรือลดเวลาจากหน้าจอ หรือสิ่งบันเทิงที่มันดึงดูดเรามากๆนะคะ แล้วเอาเวลามาอยู่กับความเงียบ หรือมาทบทวนตัวเองแม้จะแค่สั้นๆก็ตามค่ะ การพักรบเพื่อกลับมาตั้งหลักผมนึกภาพตามแล้วเห็นด้วยเลยครับในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าแทบจะอัตโนมัติเลยนะการลงหยุดแล้วถามตัวเองดูบ้างว่าเอ๊ะทำไปทำไม
รือการจงใจพักจากสิ่งเหล่านั้นบ้างน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับใช่เลยค่ะมันคือการสร้างพื้นที่ว่างให้ใจได้หายใจให้ได้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวจริงฟังดูมีประโยชน์มากเลยนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆการจะก้าวออกหรือพักรบจากสิ่งที่เราคุ้นเคยมากๆหรือสิ่งที่สังคมรอบข้างคาดหวังเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆเลยมีอุปสรรคอะไรบ้างครับที่เรามักจะเจอๆอุปสรรคมีแน่นอนค่ะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆด้วยอย่างแรกเลยนะคะคือความเคยชินของเราเองนี่แหละ ความชินใช่ค่ะเราชินกับการหาความสุขแบบเดิมๆชินกับการตอบสนองความต้องการทันทีพอจะฝืนความเคยชินเนี่ยมันเลยรู้สึกอึดอัดในช่วงแรกมันฝืนความรู้สึกเนาะๆใช่ค่ะต่อมาก็คือความยึดติดไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของความสะดวกสบายชื่อเสียงคำชมหรือแม้แต่อัตราตัวตนของเราเองการจะสละสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนต้องยอมปล่อยของรักไปนะคะ อืมอันนี้ยากเลย ยากค่ะนอกจากปัจจัยภายในแล้วนะคะปัจจัยภายนอกก็สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือพวกสิ่งยั่วยุที่มันมีอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่งในยุคนี้เลยครับโฆษณาโซเชียลมีเดียใช่ค่ะโฆษณาสื่อโซเชียลมีเดียที่คอยกระตุ้นความอยากเราแบบไม่หยุดหย่อนเลยแล้วบางทีก็มีเรื่องแรงกดดันจากสังคมอีกที่อาจจะมองว่าการเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้นหรือการไม่ตามกระแสเนี่ยเป็นเรื่องแปลกอ๋ออาจจะถูกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จใช่ค่ะอาจจะถูกมองแบบนั้นในสายตาคนอื่นได้ ฟังดูแล้วก็เป็นการต่อสู้กับทั้งตัวเองแล้วก็สิ่งรอบข้างพอสมควรเลยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราค่อยๆพยายามก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ไปได้บ้างผลลัพธ์ที่ได้กลับคืนมามันคุ้มค่ากับความพยายามไหมครับในมุมมองของหลักการนี้นะคะถือว่าคุ้มค่ามากๆค่ะผลลัพธ์แรกเลยที่เราน่าจะสัมผัสได้ก็คือความสงบภายในที่มันเพิ่มมากขึ้นความสงบค่ะพอใจเราไม่ได้ถูกดึงถูกลากไปตามความอยากหรือสิ่งเร้าตลอดเวลามันก็เหมือนมีพื้นที่ให้ได้พักหายใจมีความนิ่งมากขึ้นผลต่อมาก็คือเราจะเริ่มเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงมากขึ้น เข้าใจตัวเองค่ะเห็นรูปแบบคิดความรู้สึกความต้องการที่แท้จริงของเราไม่ใช่แค่สิ่งที่ถูกปรุงแต่งหรือว่าไหลไปตามกระแสสังคมอืมและพอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะเราจะพบกับความเป็นอิสระที่แท้จริงอิสระค่ะอิสระจากการเป็นทาสของความอยากที่ไม่สิ้นสุดอิสระจากการต้องพึ่งพิงสิ่งภายนอกเพื่อมายืนยันคุณค่าของตัวเองตลอดเวลาแล้วท้ายที่สุดนะคะพอใจเราสงบเข้าใจตัวเองมีอิสระมากขึ้นความทุกข์ในรูปแบบต่างๆมันก็จะเบาบางลงไปเองฟังดูดีมากเลยครับแล้วถ้าเราเชื่อมโยงกับภาพใหญ่นะคะการที่แต่ละคนมีพื้นที่สงบภายในตัวเองมากขึ้นรู้จักพอมากขึ้นมันก็อาจจะส่งผลให้สังคมโดยรวมมีความเบียดเบียนกันน้อยลงมีความเข้าใจกันมากขึ้นได้ด้วยนะคะ โอ้โหฟังแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความสุขส่วนตัวเราคนเดียวแต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมผลลึกลงไปถึงแก่นของการใช้ชีวิตเราเลยแล้วก็อาจจะส่งผลต่อสังคมได้ด้วยทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในยุคนี้เลยครับคือในโลกดิจิทัลเนี่ยที่ทุกอย่างมันเร็วมันเชื่อมต่อถึงกันหมดมีสิ่งเร้าออนไลน์แบบ24ชั่วโมงเลยใช่ค่ะแนวคิดในคัมมะที่ดูเหมือนจะเน้นการปลีกตัวหรือถอยห่างเนี่ยมันจะยังใช้ได้ผลอยู่เหรอครับหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคำถามนี้สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วคำตอบก็คือไม่ใช่แค่ยังใช้ได้นะคะแต่ดิฉันคิดว่ายิ่งจำเป็นมากขึ้นด้วยซ้ำในยุคดิจิทัลอ้าวยิ่งจำเป็นเหรอครับค่ะเพียงแต่ว่ารูปแบบหรือวิธีการอาจจะต้องปรับให้เข้ากับบริบทใหม่ๆหน่อยปรับยังไงครับคือเนคคัมมะในยุคดิจิทัลอาจจะไม่ใช่การหนีเข้าป่าหรือว่าลบแอปทุกอย่างทิ้งไปเลยนะคะครับไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นค่ะแต่เป็นการฝึกที่จะออกจากโลกดิจิทัลอย่างมีสติแล้วก็เป็นเวลาอ๋อฝึกที่จะออกใช่ค่ะอย่างเช่นการกำหนดเวลาใช้งานหน้าจออย่างจริงจังไม่ใช่แค่คิดนะคะแต่ต้องลงมือทำจริงตั้งลิมิตให้ตัวเองๆใช่ค่ะการฝึกเลือกเสพข้อมูลไม่ใช่ปล่อยให้ทุกอย่างไหลเข้ามาท่วมท้นเราไปหมดการรู้เท่าทันว่าเรากำลังติดอยู่กับอะไรในโลกออนไลน์หรือเปล่าอืมกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนเป็นทุกข์ไหมกำลังเสพติดดราม่าหรือข่าวสารด้านลบมากเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะการมีสตินั่นเองใช่ค่ะมันคือการฝึกที่จะไม่ตกเป็นทาสของเทคโนโลยีแต่กลับมาเป็นนายของมันใช้มันอย่างรู้เท่าทันและที่สำคัญมากๆเลยคือการดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะ
ค่ะกลับมาอยู่กับโลกจริงตรงหน้ากับคนจริงๆรอบข้างให้มากขึ้นแทนที่จะปล่อยใจให้มันหลุดลอยไปในโลกเสมือนตลอดเวลามันก็เหมือนกับการฝึกกลับบ้านจากการเดินทางในโลกออนไลน์ที่มันไม่มีวันสิ้นสุดนั่นเองค่ะการกลับบ้านจากการเดินทางในโลกออนไลน์โอ้โหเป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลยครับมันเหมือนกับว่าเราต้องจงใจปิดสวิตช์บ้างจริงใช่ค่ะๆวางมือถือลงปิดการแจ้งเตือนเพื่อให้ตัวเองได้มีช่วงเวลาที่ไม่ถูกรบกวนจากโลกดิจิทัลจริงๆซึ่งหลายคนก็คงรู้สึกว่ามันทำยากนะแต่ก็จำเป็นมากๆเลยถูกต้องเลยค่ะมันคือการสร้างสมดุลแล้วก็การปกป้องพื้นที่สงบภายในใจเราไม่ให้ถูกโลกภายนอกกลืนกินไปจนหมดพอคุยกันมาถึงตรงนี้ทำให้ผมย้อนกลับไปนึกถึงชื่อเรื่องของแหล่งข้อมูลเราเลยครับเนคคัมมะการกลับบ้านของใจ แสดงว่าหัวใจสำคัญของเนคคัมมะก็คือการเดินทางเพื่อกลับสู่ความสงบภายในที่เปรียบเหมือนบ้านของเรานี่เองใช่ไหมครับใช่เลยค่ะการเปรียบเทียบว่าการกลับบ้านของใจนี่เป็นแก่นที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะมันบอกเราว่าลึกๆแล้วเนี่ยใจของเราต้องการที่พักพิงต้องการความสงบ ครับเหมือนร่างกายอยากกลับบ้านใช่ค่ะเหมือนเวลาเราเหนื่อยล้าจากการเดินทางหรือการทำงานหนักๆเราก็อยากกลับบ้านที่เรารู้สึกปลอดภัยเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่อืมเนคขมะก็คือเส้นทางหรือกระบวนการที่จะนำพาใจเรากลับสู่บ้านหลังนั้นล่ะค่ะกลับสู่สภาวะที่เราสงบรู้สึกมั่นคงแล้วก็เข้าใจตัวเองจากข้างในไม่ว่าโลกภายนอกจะผันผวนวุ่นวายแค่ไหนก็ตามบ้านหลังนี้ก็ยังคงอยู่เป็นที่พักพิงให้เราได้เสมอค่ะ เป็นที่พึ่งทางใจใช่ค่ะและนี่เป็นคำถามที่สำคัญว่าเราจะเริ่มต้นเดินทางกลับบ้านหลังนี้ได้ยังไงครับเริ่มยังไงดีสิ่งสำคัญคือไม่ต้องรอให้พร้อมหรือว่าต้องทำอะไรยิ่งใหญ่เลยนะคะการฝึกเนคขมะในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้เสมอเล็กๆน้อยๆเช่นอะไรบ้างครับๆเช่นหาเวลาสั้นๆแค่วันละ5 ถึง 10 นาทีเพื่ออยู่กับตัวเองเงียบๆจริงๆโดยไม่มีสิ่งรบกวนเลยแค่5 ถึง 10นาทีค่ะอาจจะแค่นั่งเฉยๆมองออกไปนอกหน้าต่างหรือทำกิจกรรมง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ความคิดมากไม่ต้องมีหน้าจออย่างเช่นการฟังเพลงบรรเลงเบาๆการเดินเล่นในสวนอืมทำอะไรที่มันสงบใช่ค่ะการค่อยๆสะสมช่วงเวลาแห่งการอยู่บ้านของใจแบบนี้มันคือการฝึกฝนทีละเล็กทีละน้อยค่ะเป็นการเชื่อมโยงที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็รู้สึกว่าจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยครับและทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงถ้าจะสรุปแก่นที่เราคุยกันวันนี้เนคคัมมะก็เหมือนเป็นเอ่อเป็นเครื่องมือหรือเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราได้หยุดพักได้ทบทวนแล้วก็หันกลับมาดูแลบ้านของใจเราใช่ค่ะท่ามกลางพายุข้อมูลข่าวสารความวุ่นวายภายนอกเป็นการเดินทางกลับสู่ความสงบแล้วก็ความเข้าใจในตัวเองขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับว่าแม้ว่ามันจะเป็นหลักการที่มีมานานแล้วค่ะแค่ไหนก็ตามจริงครับปัญหาเดิมใช่ค่ะเนคขมมะจึงยังคงเป็นเครื่องมือที่ร่วมสมัยแล้วก็ปรับใช้ได้เสมอเพื่อช่วยให้เราหาจุดสมดุลแล้วก็ลดความทุกข์ในใจเราลงได้ค่ะขอบคุณสำหรับมุมมองดีๆในวันนี้นะครับได้อะไรกลับไปคิดเยอะเลยจริงๆครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปพิจารณาต่อกันดูนะครับอาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปตายตัวแต่ก็น่าจะกระตุ้นความคิดได้ดีทีเดียวค่ะคำถามก็คือในโลกที่ทุกอย่างรอบตัวเราทั้งผู้คนข้อมูลข่าวสารหรือแม้แต่ความคิดของเราเองต่างก็เรียกร้องความสนใจจากเราอยู่แทบจะตลอดเวลาการที่เราลองเลือกที่จะปิดสวิตช์บางอย่างลงบ้างหรือจงใจที่จะไม่ออกไปแสวงหาอะไรเพิ่มเติมข้างนอกเป็นครั้งคราวแต่หันกลับมาอยู่กับความเงียบและความรู้สึกภายในตัวเองมันอาจจะเป็นการเดินทางกลับบ้านที่สำคัญที่สุดและจำเป็นที่สุดสำหรับใจของเราในยุคนี้หรือเปล่าอืมน่าคิดมากค่ะลองเก็บไปครบทุกมวลกันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ